วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง2เรื่องค่ะเป็นการสัมภาษณ์ชาวเกาหลีเรื่องแรกก็คือเขาสัมภาษณ์ว่าคนเกาหลีเนี่ยมีการเหยียดเชื้อชาติคนต่างชาติจริงๆหรือเปล่าและอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะเขาได้ไปสอบถามชาวเกาหลีว่าเงินเดือนของคนเกาหลีระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยที่เขาบอกว่ามีช่วงห่างกันแบบเยอะมากๆเลยเป็นเรื่องจริงหรือไม่โดยเป็นที่พูดถึงกันในสื่อโซเชียลช่วงนี้เลยนะคะว่าเกาหลีเนี่ยมีความไม่เท่าเทียมต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นคนเกาหลีด้วยกันโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่เป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะโดยเรามาดูคลิปไวรัลคลิปแรกเลยนะคะเป็นการสัมภาษณ์ชาวเกาหลีโดยเขาได้สัมภาษณ์ถามสาวเกาหลีคนหนึ่งค่ะว่าในความคิดของคุณเนี่ยคิดว่าคนเกาหลีเลือกปฏิบัติต่อชาวต่างชาติจริงๆหรือไม่โดยเธอได้ตอบนะคะว่าด้วยความสัตย์จริงก็เป็นเรื่องจริงแหละที่มีการเลือกปฏิบัติต่อชาวต่างชาติซึ่งจริงๆถ้าดูผิวเผินเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนกับว่ามีการเลือกปฏิบัติหรอกนะแต่ว่าในความเป็นจริงก็มีการเลือกปฏิบัติจริงๆแต่ว่าก็ต้องแล้วแต่ด้วยว่าชาวต่างชาติคนนั้นเป็นคนที่มาจากประเทศไหนโดยคนสัมภาษณ์ก็ถามนะคะว่าทำไมถึงแบบต้องขึ้นอยู่กับเชื้อชาติด้วยว่าคนนั้นเนี่ยเป็นชาวต่างชาติประเทศอะไรโดยคนเกาหลีก็ได้ตอบค่ะว่าขอพูดด้วยความสัตย์จริงนะสำหรับชาวต่างชาติที่มีผิวขาวเนี่ยก็จะได้รับการต้อนรับที่ถือว่าค่อนข้างจะดีว่าอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยถ้าเกิดว่าเป็นพวกชาวต่างชาติที่มาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งประเทศพวกนั้นไม่ได้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเหมือนกับประเทศเกาหลีใต้ของเราเพราะฉะนั้นคนที่มาจากประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็จะได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างออกไปแล้วก็มีการสัมภาษณ์ต่อนะคะบอกว่าจริงหรือเปล่าที่บางทีเนี่ยบนรถบัสหรือว่าที่รถใต้ดินเนี่ยคนเกาหลีจะไม่นั่งข้างๆกับชาวต่างชาติเลยโดยอันนี้สาวเกาหลีเธอตอบค่ะว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่สำหรับตัวฉันเองเนี่ยฉันก็นั่งข้างใครก็ได้ตามปกตินะแต่ว่าถ้าพูดตามจริงฉันเคยเห็นเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆแต่ว่าสำหรับความคิดของฉันคิดว่าน่าจะไม่ใช่เหตุผลที่เกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติต่อชาวต่างชาติหรอกซึ่งยังไงก็แล้วแต่ฉันคิดว่าในความคิดของฉันก็มีคนเกาหลีบางคนนะซึ่งแบบในบางเมืองเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่ค่อยมีชาวต่างชาติเท่าไหร่ฉันคิดว่าเป็นแค่คนเกาหลีบางคนที่เหมือนกับว่าไม่คุ้นเคยแล้วก็รู้สึกว่าการที่มีชาวต่างชาติมานั่งอยู่ข้างๆเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่โดยมีชาวต่างชาติหลายคนเลยนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นรวมถึงคนไทยด้วยค่ะมีต่างชาติคนแรกใช้ชื่อว่าลิวซินเขาบอกว่าฉันสาบานเลยว่าฉันไม่เคยนั่งข้างๆคนเกาหลีใต้เลยเพราะว่าฉันรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยดูถูกคนเอเชียใต้มากเกินไปและอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่ามาลิเขาบอกว่ายกตัวอย่างคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำไมเขาถึงบอกว่าแล้วแต่บุคคลว่าจะแสดงออกยังไงเท่าที่ฉันเห็นเนี่ยคนเกาหลีใต้ส่วนใหญ่จะแสดงความคิดเห็นในสื่อโซเชียลเขาบอกว่าผู้หญิงประเทศฉันมีผิวคล้ำก็เลยดูเหมือนกับลิงฉันรู้สึกว่าเขาไม่ควรจะพูดแบบนั้นเลยอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าแพททิฟเขาบอกว่า2ครั้งฉันเคยไปเที่ยวเกาหลีแล้วฉันก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่ามีการเหยียดเชื้อชาติซึ่งฉันเป็นคนเนเธอร์แลนด์อาจจะไม่ชัดเจนมากเหมือนกับในประเทศของฉันแต่ฉันก็รู้สึกว่าในฐานะนักท่องเที่ยวคนเกาหลีเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจนักท่องเที่ยวเท่าไหร่เลยอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่านีเวียเธอบอกว่าตอนนี้ฉันหยุดสนใจเคป๊อปไม่ดูเคดราม่าเพราะว่าฉันรู้สึกว่าสังคมเกาหลีเนี่ยเรื่องจริงไม่ได้เป็นเหมือนกับในซีรีส์เลยและที่สำคัญตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่ฉันอยากจะเรียนรู้แล้วตอนนี้ฉันสนใจวงการฮอลลีวูดมากกว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่านาสเมียเธอบอกว่าฉันเคยไปเที่ยวเกาหลีนะแล้วก็ฉันเคยมีประสบการณ์ทั้ง2แบบบางคนดีมากไม่มีการเหยียดเชื้อชาติเลยเขาเป็นมิตรแล้วก็มักจะมาชมเชยฉันเสมอแต่ว่าคนที่แสดงออกมาไม่ค่อยดีก็มีเหมือนกันซึ่งฉันเจอมาหมดแล้วแหละแล้วก็มีอีกคนนึงนะคะมาเขียนเป็นภาษาเกาหลีบอกว่ามีการเหยียดเชื้อชาติในทุกประเทศแหละแต่ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะต่างชาติใช้ชื่อว่าอดัมบอกว่าในความคิดของฉันรู้สึกว่าคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะหน้าตาดีอยู่แล้วส่วนคนเกาหลีส่วนใหญ่จะมีแต่การศัลยกรรมพลาสติกฉันคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลนี้ที่เขามีการเลือกปฏิบัติ
และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะต่างชาติใช้ชื่อว่ามายาเพราเขาบอกว่าในความคิดส่วนตัวของฉันระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นฉันรู้สึกชอบประเทศญี่ปุ่นมากกว่าเยอะเลยและมาดูอีกคลิปไวรัลหนึ่งนะคะเขาได้เขียนเอาไว้ว่าเรื่องนี้เป็นช่องว่างเกี่ยวกับเงินเดือนระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงที่อยู่ในเกาหลีใต้โดยได้มีการสอบถามสาวเกาหลีคนหนึ่งค่ะเธอบอกว่าตอนนี้อาชีพที่เธอทำเธอมีงานประมาณ 6-9 งานเลยทีเดียวและผู้สัมภาษณ์ก็ถามค่ะว่าอยากจะรู้จริงๆว่ามีปัญหาเรื่องช่องว่างระหว่างเงินเดือนของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเกาหลีไหมโดยสาวเกาหลีก็ได้ตอบนะคะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเรียกว่ามีปัญหาที่ใหญ่มากๆเลยเป็นช่องว่างเกี่ยวกับเงินเดือนระหว่างผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่ทำงานในเกาหลีใต้เธอบอกว่าในสมัยรุ่นพ่อแม่ของเธอเนี่ยจะมีการตั้งข้อจำกัดไว้มากมายเลยสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะถูกจำกัดว่างานอะไรทำได้บ้างและงานอะไรทำไม่ได้บ้างรวมถึงเรื่องของเงินเดือนด้วยว่าผู้หญิงเนี่ยจะไม่ได้รับเงินเดือนสูงเท่ากับผู้ชายแล้วก็นอกจากนั้นยังไม่พอผู้หญิงเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำงานเก่งมากเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเลื่อนไปถึงบางตำแหน่งได้เพราะว่ามีข้อจำกัดเอาไว้แต่ว่าในความคิดของเธอเนี่ยคิดว่าในปัจจุบันนี้สำหรับผู้หญิงที่ทำงานน่าจะมีโอกาสเติบโตในตำแหน่งแล้วก็มีสายงานที่ก้าวหน้ามากกว่าในอดีตเรียกว่าน่าจะมีโอกาสมากกว่าสมัยก่อนแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะดีมากแค่ไหนแล้วก็มีการสัมภาษณ์ต่อนะคะว่าสำหรับในเกาหลีเนี่ยคนที่มีระดับการศึกษาสูงกว่าจะมีรายได้มากกว่าจริงหรือไม่โดยสาวเกาหลีคนนี้เธอก็ได้ตอบค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการศึกษานั้นมีผลมากๆเลยถ้าเกิดคุณต้องการจะทำงานในบริษัทขนาดใหญ่คุณจะต้องจบการศึกษาอย่างน้อยก็คือระดับปริญญาตรีจะต้องเรียนในมหาวิทยาลัยเป็นระยะเวลา4 ปีถึงจะสามารถสมัครงานในบริษัทขนาดใหญ่ได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้จบปริญญาตรีคุณจะไม่สามารถยื่นใบสมัครได้เลยเพราะว่าคุณจะไม่สามารถเขียนในเรซูเม่ได้ในการกรอกใบสมัครงานแล้วก็ถ้าเกิดคนที่จบระดับที่สูงกว่าปริญญาตรียกตัวอย่างเช่นปริญญาโทคุณก็จะได้รับฐานเงินเดือนที่มีรายได้สูงกว่าคนที่จบปริญญาตรีโดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าโอ้โหหลังจากฉันเห็นการสัมภาษณ์เนี่ยฉันตกใจมากๆเลยฉันเคยทราบมานะว่าคนเกาหลีใต้เนี่ยจะมีการเลือกปฏิบัติแต่ว่าเป็นต่อชาวต่างชาติไม่คิดเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะเลือกปฏิบัติแม้แต่คนที่มีสัญชาติเดียวกันอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าวีโนเธอบอกว่าเนี่ยคือเป็นเรื่องจริงเลยฉันเป็นคนเกาหลีมีเพื่อนของฉันจำนวนไม่น้อยเลยที่ได้รับเงินเดือนน้อยกว่าผู้ชายฉันดีใจนะที่ฉันไม่ได้มีประสบการณ์แบบนั้นอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะเป็นชาวต่างชาติใช้ชื่อว่าเรดดี้เธอบอกว่ามีช่องว่างเกี่ยวกับการให้เงินเดือนจริงๆเพราะว่าบริษัทต่างๆในเกาหลีเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะจ้างผู้หญิงน้อยกว่าผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีข้อจำกัดหลายๆอย่างส่วนการเลือกปฏิบัติก็ยอมรับว่ามีการเลือกปฏิบัติจริงๆคนที่จบจากมหาวิทยาลัยดีๆก็จะมีโอกาสมากกว่าส่วนผู้ชายก็จะมีโอกาสได้รับงานทำที่ดีมากกว่าผู้หญิงอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าโบตาเธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นปัญหาของผู้หญิงคนเกาหลีต้องการจะต่อสู้เพื่อป้องกันสิทธิของตัวเองแต่ว่าแปลกจริงๆผู้หญิงเกาหลีเนี่ยไม่ค่อยได้รับการชื่นชมมากเท่าไหร่นัก